บุญเลิศวิเศษสินช่วงนี้อยู่กับพวกเรานะคะบุญเลิศวิเศษสินอยู่กับพวกเราในช่วงวาไรตี้นะคะขอบคุณอาจารย์นักดนตรีในกี้มิวสิกขอบคุณทีมงานไลฟ์สดทุกทีมด้วยกันแล้วกันนะคะมาคนเดียวไม่ได้มากับแฟนส่งเสียงดังๆเลยวันนี้พิเศษคนที่วิบวับด้วยนะขอบคุณเราวันน้ำใจด้วยขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะคะคนโสดขอมือหน่อยขอเสียงคนเขียวๆนะคะรอบนี้หันมองนี่ตัวกินเหล้าฟรีอย่างเดียวความเที่ยวยืนเรื่องเด้อค่ะแล้วแต่ไผ
ว่าโดนโดดเดาทั้งคนและคนแล้วอ้าวฝั่งขวาว่ายังไงเป็นสาวเทเพไม่ได้มียังดีเบิ้ลจะก็ยืนดีหันแล้วแต่ผู้ใดสิมากก็มากกะซากะซาแต่เสียงเราไปหลอกกับเธอจังเบิดใจอยู่ไปจังไรหมูขอมาบอกว่าถ้าจะได้แต่ก็ต้องไปกันเป็นทีมเวิร์กพนันเอวมาเอวมาเอวมาบ่แม่นเจ้าถิ่นเช็คอินได้บ่หรือว่าต้องขออนุญาตเข้าพื้นที่มาโชว์สเต็ปเต้นอาหารให้เพิ่นเบิ่งเพลงเชื่อดอก One two three บ่แม่นเจ้าถิ่นเช็คอินได้บ่หรือว่าต้องขออนุญาตเข้าพื้นที่มาโชว์สเต็ปเต้นอาหารให้เพิ่นเบิ่งเพลงเชื่อดอกอีกรอบบ่แม่นเจ้าถิ่นเช็คอินได้บ่หรือว่าต้องขออนุญาตเข้าพื้นที่มาโชว์สเต็ปเต้นอาหารให้เพิ่นเบิ่งเพลงเชื่อดอกมาโชว์สเต็ปเต้นอาหารหากินเหล้าเพลงเชื่อดอกหน้าเวทีสุดยอดขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจวันนี้ขอบคุณทีมงานไลฟ์สดด้วยนะคะติดตามได้ทางเพจนะคะบุญเลิศพิเศษสินนะคะชมไลฟ์สดของพวกเราได้นะคะเอาวันนี้ปิดท้ายกันช่องวาไรตี้นะคะ มีความสุขทุกท่านครับกับศิลปินทีมงานบุญเลิศพิเศษสิขอเสียงคนจะอยู่ถึงเช้าหน่อยแล้วอยู่ด้วยกันยาวๆเลยนะครับช่วงนี้มาเวลาสัตว์มาเวลาสัตว์ข้าใช้คานจะลงนังมันออกมาหมดจะลงนังมันออกมาหมดมันข้าบัวมันสุดท้ายมาเวลาสัตว์มาเวลาสัตว์ข้าใช้คานจะลงนังมันออกมาหมดจะลงนังมันออกมาหมดมันข้าบัวมันข้าควายเมาคลีล่าสัตว์ศิลปินหมอลำบุญเลิศพิเศษสิฝากไว้ในอ้อมใจบรรดาแฟนๆทุกท่านขอให้มีความสุขทุกท่าน ขอบคุณค่ะขอบคุณแดนเซอร์ด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณวัยรุ่นด้านหน้า